ทะเลคือเก่าพี่น้องขับรถอยู่สวัสดีบ่ได้ก็สวัสดีสิเว้าเอาเนาะเพราะว่าอยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ดหั่นน่ะผัวเมียเพราะว่าผู้คอยเฮ็ดงานกับนักท่องเที่ยวหาเงินนำนักท่องเที่ยวว่าง่ายๆก็คือเดี๋ยวนี้นี่นักท่องเที่ยวก็เข้ามาบ่ได้แล้วก็เกาะต่างๆเข้ามาก็ต้องกักตัวเดี๋ยวนี้กักตัว14 มื้อเราผู้ข่อยอยู่อีกเกาะนึงเกาะมาวีเนาะเกาะมาวีนี่คนมันประชากรบ่หลายเท่าเกาะฮอนโอลูลูนี่เป็นจังหวัดว่าง่ายเป็นจังหวัดคนมันหลายมื้อนี้ไปอีกมุมนึงแล้วก็หั่นแหละค่ะฮอดทะเลแล้วสิไทยเพิ่นอีกเที่ยนึงแล้วค่ะเนาะฮอดทะเลแล้วปะมีแต่คนโลโก้หมายถึงคนเลยที่ไหนในเกาะนี่เลยเราก็อยู่กันอันนั้นเป็นทั้งบ้านเขาด้วยนั่นอันนี้เกาะเดียวเนาะที่เขาถัดเป็นภูเขาทะเลมันจะเป็นอ้อมๆเกาะที่ทะเลมันเป็นอ้อมๆเกาะเดียวกันเลยเป็นตะลิโตนอยู่โรงแรมต่างๆกันเงียบเพราะว่ามันมีคนของงานก็มีตอนนี้ก็ทีแรกก็สาวมีก็ถึงเลยว่ายางถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งว่าสิแต่ละวันเป็นจังได
ใช่สิฉลาม ปลาฉลามช่วยโอ้โหมีจักรโตมาแล้วสดละเดี๋ยวจะดูอีกIt was swimming really close to me, Lindsay, and Gigi. It looked like a blackfin. Where ตรงนั้นน่ะ